สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะครับไม่ค่อยได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับซอฟต์แวร์มากเท่าไหร่นะครับจริงๆก็พยายามทำเตือนไว้เป็นระยะนะครับ2 ปีจะทำสคริปต์นะครับเรื่องของการ Data Security นะครับพยายามทำลงไว้แต่ว่าอาจจะด้วยคิดว่าเป็นเนื้อหาที่ทุกคนมองข้ามนะครับคนก็เลยไม่ค่อยค้นหากันจริงๆเกี่ยวกับ Data Security เนี่ยนะครับทางช่องผมเนี่ย Call Center เนี่ยได้ทำมาตั้งนานแล้วนะเพื่อนๆอยากจะเข้าไปดูก็เข้าไปดูผ่านบัญชีการเล่นนะหรือ Playlist นะครับจริงๆเรื่อง Data Security เนี่ยนะครับผมเองก็ได้ทำไว้ในหลายเวอร์ชันนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูที่ Playlist นะครับหรือบัญชีการเล่นนะจะอยู่ใน Google Drive นี่ก็มีนะครับ Google Drive นะครับก็มีเกี่ยวกับ Data Security นะครับ Protection Your Data เนี่ย Protect Your Data เนี่ยก็มีนะครับ Protect Data เนี่ยนะครับก็จะมีเกี่ยวกับการพูดเกี่ยวกับไวรัสเรียกค่าไถ่นะครับแล้วก็การตั้งค่านะครับรักษาความปลอดภัยให้กับโฟลเดอร์นะครับแล้วก็เรื่องของการใช้ USB อย่างถูกวิธีนะครับก็มีนะครับประมาณนี้ตัวนี้นะครับไวรัสเรียกค่าไถ่ตัวนี้นะดีมากเลยผมทำไว้เมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับเรื่องของ Data Security เนี่ยเจ้าตัว Windows 10 เองเนี่ยตั้งแต่ Windows 10 มาเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันตัวหนึ่งนะเราเรียกว่าฟังก์ชัน Control Further Access นะครับมันจะอยู่ในโปรแกรม Windows Security นะครับก็อยู่ในตัว Windows Security นะครับแล้วก็ไปอยู่ในไวรัสนะครับแล้วก็เลื่อนลงไปนะครับชื่อว่า Ransomware Protect นะครับตัวนี้เราสามารถที่จะตั้ง Control Further Access ได้จะให้ Protect Folder ไหนเป็นพิเศษก็บอกไปเลยนะครับมันจะช่วยป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าเครื่องเราได้แต่การตั้งค่าเนี่ยนะครับจะต้องยอมรับเฉพาะโปรแกรมที่เราต้องการให้ใช้ไฟล์นั้นได้นะครับอย่างเช่นเป็นไฟล์เกี่ยวกับกราฟิกนะครับก็ให้ใช้เฉพาะพวกตระกูล Adobe นะครับถ้าเป็นไฟล์ประเภทMicrosoft Office นะครับก็ให้ใช้เฉพาะโปรแกรม Excel นะครับ Word นะครับ PowerPoint ก็ได้นะครับมันก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูนะครับเข้าไปดูที่ในช่องนะครับในช่องผมเนี่ยนะครับจะจัดกลุ่มนะครับจัดกลุ่มตามplaylist นะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูนะครับมีหลายแบบหลายสไตล์นะครับตามจำแนกตามการซ่อมจำแนกตามความรู้นะครับเพื่อนๆสนใจรุ่นอะไรนะครับก็ไปรับชมผ่านplaylistก็ได้จะหาเจอง่ายนะครับหรือวิดีโอเนี่ยนะครับก็จะมีจากล่าสุดนะครับล่าสุดเนี่ยลงไปเก่าสุดนะครับหรือใครจะดูจากเก่าสุดก็ได้เก่าสุดขึ้นมานะครับก็ดูได้นะครับหรือใครจะดูจากวิดีโอยอดนิยมก็ได้นะครับวิดีโอยอดนิยมเนี่ยก็จะมีพวกเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์แนะนำให้ดูคลิปทรานซิสเตอร์นะครับจับจุดคำพูดในทุกคำพูดให้ดีนะครับเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าเรื่องการประมวลผลเรื่องการเดินทางของไฟฟ้าเรื่องโมจอยอิเล็กทรอนิกส์นะครับเรื่องในคลิปทรานซิสเตอร์เนี่ยผมจะบอกไว้ละเอียดเลยนะครับก็พยายามดูแล้วเก็บรายละเอียดนะครับถ้าเราตีโจทย์เรื่องทรานซิสเตอร์แตกแล้วนะครับตีโจทย์เรื่องตัวต้านทานแตกแล้วตีโจทย์เรื่องนะครับเรกูเลเตอร์ตัวต้านทานผู้ดาวนะครับแล้วก็ไปดูเรื่องของพวกการเขียนโปรแกรม Arduino อะไรต่างๆนะครับก็จะสามารถเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับransomware เนี่ยจะกู้ไฟล์ไม่ได้นะครับเพราะว่า ransomware หรือ malware เนี่ยนะครับเขาจะใช้วิธีการถอดรหัสไฟล์ออกไปแล้วก็เติมของเขานะครับเข้ามาเขียนทับนะครับจึงทำให้กู้ไม่ได้ทางเดียวที่เราจะเอาข้อมูลคืนได้ก็คือต้องจ่ายค่าไถ่นะครับแต่จ่ายค่าไถ่แล้วจะได้หรือเปล่าต้องไปเสี่ยงดวงดูเอานะครับผมก็ไม่แนะนำนะครับวิธีการคือนะครับ ransomware เนี่ยมันมาอย่างไงนะครับบางครั้งเนี่ยผู้ที่จะทำ ransomware เนี่ยนะครับเขาสามารถประมวลผลตาม AI เลยนะครับเขาไม่ได้ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับเขาสามารถจับพฤติกรรมการใช้งานของเราได้และเขาสามารถสั่งให้ AI เนี่ยสามารถผลิตไฟล์ ransomware รอเราตอนที่วินาทีนั้นก็ได้นะครับเขาไม่จำเป็นต้องแช่ malware ไว้นะครับนึกภาพออกไหม
ก็คือว่าเว็บไซต์เดี๋ยวนี้นะครับเขาก็ฉลาดนะครับเขาสามารถที่จะประเมินจากที่คำที่เราค้นหานะครับหรือประเมินจาก AI นะครับแล้วสร้างไฟล์ไวรัสนะครับไว้สดๆรอเราตรงนั้นได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องโพสต์ไฟล์ไวรัสนะครับไว้บนอินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการจับกลุ่มนะครับคราวนี้เราเวลาใช้งานนะครับเราจะต้องพิจารณานะครับว่าสิ่งที่เราค้นหาเนี่ยมันมีไวรัสไหมนะครับถ้าเราแน่ใจว่าเครื่องเราพร้อมที่จะโดนไวรัสนะครับก็จัดเต็มได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเครื่องเราไม่แน่ใจนะครับเราจะทำยังไงนะครับเราจะต้องทำการดีดนะครับดีดไดร์ตัวนี้ออกก่อนหรือไดร์ข้อมูลเรานะออกก่อนนะครับอย่างเช่นอะไรล่ะเราจะดีดไดร์ออกนะครับโดยที่ไม่ให้ไดร์เราเนี่ยนะครับโชว์ในตัวระบบ Windows แต่ว่ายังมีข้อมูลอยู่นะแล้วก็คลิกขวาที่ Start เลือก Disk Management นะครับแล้วก็คลิกขวาที่ไดร์ที่เราต้องการที่จะดีดออกนะครับจากนั้นก็ Change Drive Letter and Pass จากนั้นก็กด remove ออกนะครับ remove ไดร์ออกเลยนะครับแต่ว่าข้อมูลไม่หายนะครับข้อมูลยังอยู่นะครับแต่ไดร์หายไปแล้วพอเราลงโปรแกรมแล้วนะครับเราแน่ใจแล้วว่าไอ้ไฟล์ที่เราโหลดมาเนี่ยมันไม่มี ransomware จริงๆนะครับเราก็ทำการคืนค่าไดร์กลับมาก็ไปคลิกขวาที่ start เหมือนเดิมนะครับจากนั้นก็ disk management นะครับจากนั้นก็คลิกขวาที่ data ได้ดี change drive letter นะครับแล้วก็ add add ได้ดีเข้ามาเหมือนเดิมนะมาแล้วนะครับแบบนี้นะข้อมูลก็จะมาเหมือนเดิมนะครับคราวนี้พูดถึงว่าในสถานการณ์ที่มันติด ransomware ไปแล้วล่ะนะครับเราจะทำยังไงถ้าเป็นแล็ปท็อปนะครับให้กด power ค้างไว้จนเครื่องดับยกเครื่องหาช่างทำการดึงข้อมูลกู้ข้อมูลจากเครื่องอื่นนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปล่อยโอกาสให้ Windows นะครับที่ติด ransomware แล้วนะครับออนไลน์อยู่ตลอดเวลาเรากำลังเปิดโอกาสให้ ransomware กินไฟล์เราอยู่นะครับเพราะว่า ransomware เนี่ยจะใช้ฐานปฏิบัติการโดยใช้โปรแกรมของ Windows นะครับจะใช้ไฟฟ้าเข้ามาประมวลผลนะครับเราจะต้องปลดแหล่งจ่ายไฟฟ้าถ้าเป็น PC นะครับเราก็ถอดสาย power ออกเลยนะครับที่ power ดับไม่เป็นไรช่างมันยกเครื่องหาช่างคอมทำการกู้ข้อมูลพอช่างคอมมาถึงร้านช่างคอมจะทำอะไรเป็นสิ่งแรกช่างคอมจะเป่าฝุ่นจากนั้นก็จะแกะฮาร์ดไดรฟ์ออกมาแบบนี้นะครับใส่อุปกรณ์อ่านข้อมูลข้างนอกแล้วก็ใช้เครื่องของช่างตัวนี้ก็คือเครื่องของช่างนะครับทำการโอเคนะครับตัวนี้ก็คือเครื่องของช่างนะครับและช่างก็ได้เตรียมไว้แล้วนะครับแล้วก็เปิดอุปกรณ์อ่านฮาร์ดดิสก์นะครับเปิดมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าไฟล์ไวรัสเป็นอย่างไรนะครับตัวนี้เป็นรู้สึกเป็นฮาร์ดดิสก์ที่เก็บ Data เก็บเยอะมากนะครับทันทีที่ติดไวรัสนะครับไวรัสเขาจะไม่ได้ทำการเพิ่มไฟล์เข้าไปนะครับไวรัสเขาจะไม่ได้ลบไฟล์ไวรัสเขาจะเปลี่ยน DNA ในไฟล์นั้นนะครับโดยการเขียนทับ DNA เข้าไปสักสมมุติว่าไฟล์เรามันความจุประมาณสัก1 เมกะไบต์นะครับเวลามันถอดมันก็จะไม่ได้ถอดทั้งหมดนะครับมันจะถอดแค่บางส่วนถอดตรงนี้ถอดตรงนี้ถอดตรงนี้แต่ทำให้โครงสร้างของไฟล์เสียนะครับเขาเรียกว่าเป็นการรบกวนโครงสร้างของไฟล์นะครับแรนซัมแวร์นะเข้าไปดูกันนะครับเดี๋ยวตัวนี้เป็นข้อมูลของลูกค้านะครับเดี๋ยวผมจะบังนิดนึงแต่ว่าผมจะโผล่เฉพาะนามสกุลนะตัวนี้นะครับเห็นไหมนามสกุล .jawr นะครับตัวนี้นะครับ .jawr เนี่ยเห็นไหมมันคือไฟล์ไวรัสเราจะต้องทำการค้นหาไฟล์ประเภทนี้นะครับแล้วก็ทำการลบทั้งหมดเลยนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับทำอะไรไม่ได้กู้ไม่ได้นะครับอย่าเสียเวลานะครับลบได้อย่างเดียวพอลบแล้วเนี่ยไวรัสเขาจะไม่ได้อยู่ในเครื่องแล้วนะไวรัสเขาจะอยู่ใน Windows เราจะต้องทำการลงโปรแกรมที่ Windows นะครับแล้วก็ตั้งโปรแกรมใหม่นะครับให้ใช้งานแล้วจากนั้นก็ใส่ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้เข้าไปนะครับผมคิดว่าฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ไม่น่าจะเหลือแล้วล่ะนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาเรียกว่าเชื้อนะครับตัวนี้เป็นเครื่องเชื้อนะครับเครื่องที่ติดไวรัสเครื่องแรกเราเรียกว่าเครื่องเชื้อวิธีการเสิร์ชนะครับเราจะเสิร์ชลบไฟล์นะครับ
สมมุติว่าถ้าเราเข้าไปลบตามโฟลเดอร์เหล่านี้นะครับสมมุติว่าถ้าเราไปลบตามโฟลเดอร์เหล่านี้นะครับมันลบไม่ไหวหรอกเราจะต้องคลิกเข้าไปลบทุกไฟล์ไม่ไหววิธีการคือเราจะเสิร์ชครับวิธีการเสิร์ชเราก็ดอกจันดอทนะครับตามด้วยชื่อนามสกุลไฟล์ที่ต้องการเสิร์ชนะครับ JAWR จากนั้นก็กดดอกจันอีกทีนะครับก็คือหรือจะไม่มีก็ได้นะครับจากนั้นกด enter เครื่องจะทำการเสิร์ชไฟล์นะครับจากนั้นเราเรียงไฟล์นิดนึงเรียงไฟล์เป็น list นะครับเขาจะใช้เวลานานมากในการเสิร์ชปล่อยเขาเสิร์ชไปนะครับจากนั้นเราจะลบไฟล์ครั้งเดียวออกหมดเลยนะครับกระบวนการนี้นะครับจะใช้เวลานานมากนะครับขึ้นอยู่กับจำนวนไฟล์ที่ติดนะครับเนื่องจากว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องเชื้อนะครับผมคิดว่าติดทุกไฟล์ในเครื่องเลยนะครับทันทีที่เราลบไฟล์ออกทั้งหมดงานเครื่องนี้แทบไม่เหลือเลยนะครับไม่เหลือก็ต้องยอมนะครับเพราะว่าเป็นประสบการณ์นะครับท่านจะไม่ได้เห็นชื่อไฟล์นะครับผมจะบังไว้ท่านจะเห็นแค่นามสกุลนะครับเยอะมากตัวนี้เห็นไหมตอนนี้เจอไวรัส 20,000 ไฟล์แล้วนะครับติดไฟล์งานเรา 20,000 ไฟล์ถ้าเป็นภาพก็คือ 20,000 ภาพนะครับกู้ไม่ได้ไม่เหลือนะครับใครเห็นแบบนี้นะครับเรามาลบนามสกุลไฟล์ออกได้ไหมให้เหลือแต่เฉพาะ .ai ลบได้นะครับแต่ไฟล์นั้นผมบอกแล้วว่ามันเปลี่ยน DNA ไฟล์นั้นมันเสียไปแล้วเสียเรียบร้อยนะครับเครื่องนี้นะครับทีเนี้ยมีการเก็บข้อมูลแบบเครือข่ายด้วยแต่นะครับโชคดีผมเป็นคนตั้งเครือข่ายให้นะครับผมแยกสิทธิการเข้าถึงเซิร์ฟเวอร์เนี่ยระหว่างกราฟิกกับ General นะครับ General เขาจะเก็บเกี่ยวกับข้อมูลทางการเงินนะครับข้อมูลบัญชีโปรแกรมบัญชีโปรแกรม Express นะครับถ้า ransomware พวกนี้เข้าไปติดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไฟล์ Express หมดได้เหมือนกันไม่เหลือเลยนะครับ100,000 ไฟล์ครับเสิร์ชเรียบร้อยนะครับลบไฟล์ครับ Ctrl A จากนั้นกด delete ที่คีย์บอร์ดนะครับหรือกดเครื่องหมายลบตรงนี้ก็ได้นะครับใช้เวลานานนะครับใช้เวลานานเวลามันเสิร์ชมาเนี่ยมันจะเสิร์ชทุกอย่างเข้าแรมมานะครับพวกอินเด็กซ์นะครับกระบวนการนี้จะใช้แรมจำนวนมากกระบวนการนี้จะใช้แรมนะครับกดลบครับกำลังลบนะครับเนี่ยเห็นไหมลูกค้าเก็บโปรแกรมพวกโปรแกรมกราฟิกไว้นะครับมันก็ติดหมดเลยนะครับติดไม่เหลือเลยนะครับกำลังลบครับเวลากดลบนะครับถ้ากินไฟล์เยอะนะ100,000เนี่ยเราจะต้องใจเย็นนิดนึงนะถ้าเครื่องเราไม่แรงนะครับก็ต้องนั่งรอนานเลยเป็นชั่วโมงกว่าที่ไอ้ปุ่ม delete เนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาแต่ถ้าเครื่องผมนะครับตัวนี้ก็เป็นi7 Gen 5นะครับรู้สึกจะ i7 Gen ไหน i7 Gen 4นะครับเป็น i7 Gen 5นะครับเป็น U นะครับตัวนี้ก็มี Turbo Boost นะครับ2 คอตัวนี้ผมก็ใช้ตัวนี้ตัดวิดีโอนะครับก็พอแล้วนะครับพอแล้วเห็นไหมแรมเต็มเลยนะครับการลบไฟล์เนี่ยใช้แรมนะครับกำลังพรีแพร์นะครับเวลาพรีแพร์ก็เทียบเท่ากับเวลาที่เขาค้นหาไฟล์นั่นแหละนะครับให้จำไว้เสมอนะครับโปรแกรมเสี่ยงในอินเทอร์เน็ตนะครับอันตรายมากกว่าที่เราคิดเยอะมันสามารถกินข้อมูลทั้งองค์กรได้ภายใน1 ชั่วโมงเลยทีเดียวถ้าได้มีการแชร์แล้วก็มีการให้เข้าถึงสิทธิ์แบบ full option นะครับแต่ถ้ามีการแชร์แบบให้ read only ไวรัสจะเข้าโจมตีไม่ได้นะครับไวรัสเนี่ยมันก็จะเข้าโจมตีเหมือนกับเราคลิกเมาส์นี่แหละนะครับแต่ว่าเวลามันรันด้วยสคริปต์มันจะทำงานเร็วมากฟรีดนะครับการควบคุมสิทธิ์เข้าถึงนะครับหรือการแชร์แบบจำกัดสิทธิ์นะครับจำเป็นมากนะครับต่อการแชร์ข้อมูลในองค์กรนะครับตามโรงเรียนนะครับบริษัทนะครับ SME นะครับเรื่อง ransomware เนี่ยตอนนี้ยังระบาดอยู่นะอย่ามองข้ามนะครับอย่ามองข้ามประมาทไม่ได้นะครับประมาทนี่กินเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการใช้งานหลายแผนกนะครับจำเป็นมากนะครับที่จะต้องแยกสิทธิ์ให้แต่ละแผนกนะครับแยกสิทธิ์ให้เซลล์แยกสิทธิ์ให้โปรดักต์แยกสิทธิ์ให้กราฟิกนะครับตัวนี้มันจะติดมาจากกราฟิกนะครับโชคดีสิทธิ์กราฟิกเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์เข้าถึงโฟลเดอร์ของพวก General ได้
นะครับ Journal เนี่ยเขาก็จะเก็บข้อมูลทางการเงินอะไรต่างๆนะครับจะเข้าไม่ถึงนะครับเป็นสิ่งที่คิดไว้นะครับเมื่อตอนสมัยตั้งเซิร์ฟเวอร์ให้บริษัทนี้นะครับตอนที่ไปแก้ปัญหาให้บริษัทเนี้ยนะครับก็ติดรันซัมแวร์มาก่อนนั่นแหละนะครับแล้วก็เลยได้วางมาตรการกันนะครับทำยังไงดีนะครับจะใช้พวก NAS ดีไหม NAS เนี่ยนะครับข้อเสียมันมีอยู่อย่างหนึ่งคือมันบริหารจัดการไฟล์ยากแล้วก็ช้านะครับเวลาที่จะ access ไฟล์อะไรช้านะครับมันไม่ทันใจเวลาจะ management hard disk ทีนะครับก็เสี่ยงแต่ข้อมูลหายทำผิดพลาดนิดเดียวนี่หายเลยนะครับแต่ว่าถ้าเรา management ไฟล์ด้วยระบบ Windows หรือถ้าใครคล่องมือนะครับชอบ Linux นะครับก็ใช้พวก Red Hat ก็ได้นะครับLinux Red Hat นะครับตั้งไฟล์แชร์เหมือนกันผมไม่แน่ใจว่า Windows สามารถ access ไฟล์แชร์ของ Linux Hat ได้หรือเปล่านะครับแต่ตัวนี้ผมตั้งไฟล์ด้วย Windows นะครับแล้วก็ Security ด้วยสิทธิ์ของ Windows นะครับก็ถือว่าปลอดภัยระดับหนึ่งเครื่องกราฟิกตัวนี้เขาเข้าถึงแชร์ของกราฟิกนึกภาพออกไหมนะครับที่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็ติดไวรัสเหมือนกันแต่ติดประมาณ 7,000 กว่าไฟล์เท่านั้นเองนะครับเพราะว่ามันใช้เวลาครับใช้เวลานะครับมันจะกินไฟล์ของมันก่อนนะครับมันจะกินไฟล์ที่เครื่องของมันก่อนจากนั้นมันก็จะลามไปเครื่องอื่นนะครับเห็นไหมตัวนี้กินไปแสนไฟล์เลยแต่เครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยรู้สึกกินไปแค่ 7,000 ไฟล์เท่านั้นเองนะครับยืนยันครับกด yes นะครับก็ประมาณ100 กิกนะครับ100 กิกนะครับแสนไฟล์ไม่ใช่100 กิกหรอกเยอะเลยล่ะเนี่ยน่าจะเกือบทั้งเครื่องเลยล่ะตัวนี้มัน 1,000 กิกนะครับน่าจะกินเกินครึ่งเนี่ย200 กิกแล้วกำลังลบนะครับนี่ตอนนี้คือกำลังลบต้องลบไฟล์ออกหมดครับฮาร์ดดิสก์ถึงจะใช้งานได้ไวรัสเขาไม่ได้อยู่ในไฟล์นะไวรัสเขาเป็นโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับไวรัสเป็นโปรแกรมตัวหนึ่งอาจจะเป็นโปรแกรมที่หลอกว่าเป็นฟอนต์ที่คุณต้องการนะมันจะตั้งโปรแกรมรอละมันเอาสคริปต์ของเขามาใส่จากนั้นมันก็จะเปลี่ยนไฟล์เป็นนามสกุล .exe exe เนี่ยเขาเรียกว่าไฟล์แบบ execute ไฟล์ได้ทันทีที่ execute ไฟล์ผ่าน Windows นะครับโปรแกรมนั้นจะทำงานเข้า CPU เข้าแรมทันทีมันก็จะทำงานตามที่โปรแกรม ransomware เนี่ยสั่งการนะครับสั่งให้เปลี่ยนรหัสไฟล์เลยสามารถทำได้เพราะมันเขาเรียกว่า full control แล้วไงทันทีที่เข้าเครื่องได้ทันทีที่ set up ได้ทันทีที่โหลดเข้าแรมเข้า CPU ได้เราเรียกว่าระบบ full control full control คือเปรียบเสมือนเราเลยนะครับเปรียบเสมือนคนใช้เลยสามารถลบไฟล์ได้ลงโปรแกรมได้ทำได้ทุกอย่างเหมือนเรา700 กิกเข้าไปครับท่านผู้ชมไม่เหลือจากนั้นเราก็จะลบไฟล์ readme ออกด้วย readme.txt นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับไม่แน่ว่าเดี๋ยวผมเสิร์ช .exe ด้วยมี .exe ที่ไหนผมลบให้หมดเลยเครื่องนี้นะครับอันตรายเราลบได้นะครับลบก็ปลอดภัยแล้วนะครับไม่มีไวรัสแล้วจริงๆเครื่องนะครับโปรแกรม ransomware เนี่ยมันไม่ถือว่าเป็นไวรัสซะด้วยซ้ำตัวแอนตี้ไวรัสของ Windows เนี่ยจริงๆสามารถที่จะกันไฟล์ประเภทนี้ได้นะครับเราเรียกว่า folder control access folder ถ้าเกิดเป็น Windows 8 อะไรแบบนี้ก็จะไม่มีระบบฟังก์ชัน control folder access นะครับแต่ถ้าตั้งแต่ Windows 10 ขึ้นมาเนี่ยจะมีระบบ control folder access เพื่อนๆก็ไปเซิร์ชในช่องผมก็ได้นะครับเรื่อง control folder นะครับหรือเซิร์ชว่า ransomware ก็ได้นะครับก็จะเจอแนวทางนะครับการป้องกันอยู่นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เป็น IT ในองค์กรนะครับสำคัญมากนะครับอย่ามองข้ามการจำกัดสิทธิ์นะครับเซิร์ชวิธีการได้นะครับที่เว็บ Microsoft เขาจะมีบอกนะครับจำกัดสิทธิ์เข้าโฟลเดอร์การแชร์แบบจำกัดสิทธิ์สำคัญมากนะครับสำคัญมากนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะหวังว่าทุกท่านน่าจะได้รับความรู้และประโยชน์เต็มๆนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ